แม่งหน้าไอ้แม่ไอ้เอาปะเอามาพูดปะไอ้พ่องหน้าไอ้เดี๋ยวกับพูดปะฮะไอ้แม่งหน้าไอ้พ่องไอ้พ่องไอ้หน้ามึงหน้ามึงทำอะไรเนี่ยไอ้เดี๋ยวครับน้องเดี๋ยวน้องพูดผิดหลักภาษาไทยนะครับต้องพูดว่าทำอะไรเนี่ยไอ้ขอบใจสัตว์แล้วพ่องตายนะรู้เรื่องเดี๋ยวพ่อมึงตายไม่ใช่พ่องตายน้องพูดผิดน้องจะด่าน้องพูดได้ถูกไอ้เรียเฮียครับไม่ใช่เรียไม่มีรอเรือสระเอหอหีบสระอีไม่โทยอยักษ์เฮียอย่างนี้ขอบใจสัตว์เฮียไปพ่องพ่อมึงหนีตายพ่อกูยังอยู่เว้ยคิดว่ามึงเก่ามาจากไหนฮะไอ้เปี๊ยกมึงอย่าทำตัวเป็นขยะสังคมเข้าใจไหมฮะทำไมมึงไม่ไปโรงเรียนมึงไม่ไปโรงเรียนวันนี้วันจันทร์ไปโรงเรียนไปเดี๋ยวกูพาไปโรงเรียน